สำหรับด้านกระดุมที่เราวาดลวดลายเป็นโค้งๆเอาไว้ก็เหมือนกันนะคะใช้วิธีจับจีบนะคะให้ลายเส้นมันมาอยู่รวมกันแบบนี้แล้วก็มัดนะคะมัดทับเส้นที่เราล่างเอาไว้อะค่ะทีนี้ตรงจุดอีกอันหนึ่งนะคะก็วิธีเดียวกันจับนะคะให้เส้นมันมาอยู่รวมกันคือใช้นิ้ว2 นิ้วอะค่ะหนีบทับเส้นเอาไว้หยิบเอาไว้นะคะแล้วก็จับจีบไปเรื่อยๆเรื่อยๆตรงไหนที่มีเส้นก็จับไว้แบบนี้นะคะเห็นไหมคะเส้นมันจะมาอยู่รวมกันแบบนี้แล้วเราก็มัดให้ทับรอยเส้นนั้นพอดีแล้วก็ทำกับเส้นอื่นๆที่ยังเหลืออยู่ถ้าเกิดเราทำซ้อนกันหลายวงนะคะก็จับแบบเดิม